ชื่อบดินทร์ชาภาเนี่ยจะแทนบุคคลหรือสถาปนิกหรือดีไซเนอร์ก็ตามเนี่ยที่อยู่ในทีมของเราว่าเราเป็นบุคคลเราเป็นสถาปนิกและเตือนตัวเองตลอดว่าเราจะต้องทำงานสถาปัตยกรรมออกมาเพื่อสื่อสารกับคนภายนอกเพราะเราคิดว่าในอนาคตมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆเด็กๆเนี่ยครับก็ยังไม่รู้จักว่าสถาปนิกคืออะไรนะฮะคือเป็นคนเชียงรายนะฮะแล้วก็แถวบ้านเนี่ยก็จะมีช่างพื้นถิ่นอะไรเงี้ยอยู่เยอะแบบเหมือนเขาสร้างบ้านแล้วก็วิ่งเข้าไปเงี้ยก็เลยเห็นว่ามันก็น่าสนใจดีอะไรเงี้ยพอโตขึ้นมามันก็เลยตั้งคำถามว่าอาชีพอะไรที่มันทำพวกนี้ได้บ้างอะไรเงี้ยฮะส่วนเราก็รู้สึกว่าคุกคีกับศิลปะมาโดยตลอดค่ะเพราะว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยเราชอบบันทึกหรือว่าถ่ายทอดอะไรบางอย่างที่อยู่ในหัวเป็นการวาดรูปค่ะคิดว่าช่วงตอนที่จะเริ่มทำเป็นบดินทร์ชาภาใช่ไหมคะเราใช้ชีวิตร่วมกันตลอดทุกวันแทบทุกวันอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราคุยกันเรื่องสถาปัตยกรรมเนาะมันมีรูปแบบที่เราชอบรูปแบบที่เราอยากทำแล้วอาจจะยังไม่ได้ทำในตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าถ้าเราจะอยากทำเป็นกิจจลักษณะเลยเราน่าจะลองมาทำกันเองเพื่อที่ได้ในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารออกไปก็เลยเป็นการร่วมงานกันในตอนนั้นก็คือทดลองเลยว่าร่วมงานกันได้ไหมไปรอดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเหมือนเราได้รับโอกาสในการทำงานชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยครับเราก็เลยชวนกันมาทำดูว่างานชิ้นนี้เราจะทำยังไงอะไรเงี้ยมันก็เกิดโอกาสขึ้นเรื่อยๆว่าสถาปัตยกรรมที่ได้ทำมาเงี้ยมันก็ต่อยอดมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับจากการที่คนยื่นโอกาสให้เราแสดงฝีมือของเรามาอะไรเงี้ยพอพูดคุยกันเสร็จเนี่ยผมก็จะค่อนข้างที่จะสเก็ตเยอะนะฮะคือก็สเก็ตความเป็นไปได้ของสถาปัตยกรรมนะครับคือส่วนใหญ่จะใช้เป็นงานเขียนมือแหละฮะง่ายๆแล้วก็สื่อสารกันแล้วก็ลองตัดแมสโมเดลดูอะไรเงี้ยครับเพื่อให้ลองดูว่ามุมมอง3 มิติเป็นยังไงอะไรเงี้ยลองเทสดูแล้วก็ทำ presentation สักชิ้นหนึ่งขึ้นมาแล้วลองคุยกับเจ้าของบ้านดูอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆ develop มันมาเรื่อยๆการเขียนแบบอะค่ะก็เราจะเหมือนกับเช็คและเคลียร์ดีเทลให้ได้มากที่สุดให้เกิดคำถามในหน้างานให้น้อยที่สุดเพราะว่าหน้างานเนี่ยมันก็มีความสำคัญมากๆเลยความถูกต้องหรือความไม่ถูกต้องที่เกิดขึ้นหน้างานจะส่งผลกับงานที่เสร็จแล้วอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นเราเลยคิดว่าการที่เราเคลียร์และพูดคุยกับคนในทีมให้ได้มากที่สุดว่ามันควรจะเป็นดีเทลประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนสำคัญในโปรเซสการทำงานของเรามองว่าเราไม่ได้เก่งเรื่องบริหารดังนั้นเราจะทำยังไงให้เราสามารถบริหารทั้งบริหารการทำงานเองหรือบริหารให้ผู้ร่วมงานเนี่ยทำงานกับเราได้โดยที่แต่ละคนเขาก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมคะดังนั้นเราก็เลยมองว่าเราเริ่มจากที่เราไม่รู้นั่นแหละแต่เราพัฒนาได้นะและเราใช้การสื่อสารกันว่าโอเคเราอาจจะคุยกับคนในทีมหรือคุยด้วยกันเองเพื่อที่จะพัฒนาให้น้องๆในออฟฟิศเนี่ยก็มีการพัฒนาของเขาด้วยเหมือนกันก็คือเราจะไม่ทิ้งใครว่าแบบว่าคุณก็อยู่แบบนั้นแบบเดิมไปก็ได้เพื่อที่ให้งานเราเสร็จแต่ไม่เรามองว่าทุกคนควรจะมีการพัฒนาร่วมกันที่อนาคตเนี่ยเขาจะไปเป็นดีไซเนอร์ที่ดีต่อไปได้อะไรเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องของการทดลองว่าเราเหมาะกับอะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่ละคนเนี่ยมันจะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันดังนั้นการที่เขาเลือกที่จะเข้าบริษัทหรือเริ่มทำงานเองมันอยู่ที่ว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยมันสามารถทำให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าอย่างเช่นน้องๆที่อยากเริ่มทำงานเองเลยใช่ไหมคะมีโอกาสเข้ามาไหมแล้วเราอยากเรียนรู้อะไรถ้าสมมุติว่ามันยังไม่มีโอกาสเข้ามาโอเคเราสามารถที่จะไปเริ่มงานในออฟฟิศก่อนเพื่อที่เรียนรู้ระบบของเขาให้ได้มากที่สุดช่วงเวลาที่คุณจบมาช่วงแรกๆมันจะเป็นช่วงที่คุณสามารถถามคำถามกับคนได้มากที่สุดเพราะว่าพอผ่านพาร์ทนั้นไปแล้วหรือว่าคุณโตขึ้นไปประมาณนึงแล้วคุณคิดจะกลับไปที่ออฟฟิศอีกรอบหนึ่งที่ไม่ใช่ออฟฟิศของตัวเองเนี่ยมันก็อาจจะยากขึ้นหรืออะไรเป็นช่วงเวลาที่คุณเก็บเกี่ยวได้มากที่สุดค่ะถ้าใครที่มีโอกาสที่ได้เริ่มทำงานด้วยตัวเองก็คือต้องมองโอกาสนั้นว่าสามารถที่จะทำอุตสาหกรรมที่ดีขึ้นมาได้เงี้ยผมก็มองว่าก็สนับสนุนที่จะให้เขาทำนะแต่ถ้ามองว่าอยากเรียนรู้กับคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเงี้ย
มันก็มีทั้งข้อดีทั้งคู่อะคือมองว่าโอกาสที่เกิดขึ้นมันของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ